เก็บลมได้ลมปิวไปนู่นเมื่อกี้สวัสดีครับเปานี่อยู่บล็อกวะบล็อกอยู่โอ้ my god ไปทำงานไม่เป็นไปดิไปได้หมดอ่ะดูอนุสาวรีย์อันนั้นมันเป็นรูปภาพใช่ปะน่ะอันนั้นอ่ะใช่มันมาจากรูปภาพที่ทหารเรือจูบกับพยาบาลวันนี้พ่องวันนี้ไปไหนนะครับวันนี้เราจะไปลีโดคีนะครับลีโดคีคืออะไรลีโดคีคือหาดเป็นชายหาดใช่ไหมอันนี้ไฟแดงนี่รอมาประมาณ2 ปีกว่าแล้วคือรถนี่ก็ผ่านไปประมาณครึ่งชั่วโมงยังไม่ได้ไปสักทีแดดก็ไม่ใช่เล่นสวัสดีทุกคนนะครับก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องวิทย์อีกครั้งหนึ่งครับวันนี้เห็นหลายคนขอมานะครับบอกว่าให้พาไปชายหาดหน่อยวันนี้เราก็กำลังจะไปที่ลีโดคีนะฮะก็คือชื่อชายหาดเลยใช่มั้งใช่ข้ามสะพานไปตรงนู้นเราเพิ่งรู้ว่าข้ามสะพานแม่งปั่นจักรยานไม่ได้ถ้าปั่นจักรยานต้องไปปั่นตรงนู้นซึ่งรถมันอันตรายมากนะครับก็เลยตัดสินใจว่าเดินดีกว่าวันนี้ก็มากับคนนี้นะครับคนไทยคนหนึ่งชื่อว่าเปาแนะนำตัวดิชื่อเปาบ้านอยู่ที่ไหนครับบ้านอยู่กรุงเทพค่ะหน้ามึงแดงมากเลยแดดเผาไปยังไปบ๊ายบายยังไม่ทันถึงหาดเลยนะฮะคือหน้านี่คือไหม้หมดแล้วคือดูหน้ามันหน้าแดงยังไม่หวังวะแดดร้อนมากแต่ก็สวยนู่นนะครับคือชายหาดไม่รู้ว่าเห็นเปล่ามันเป็นแหลมๆเป็นแบบเดี๋ยวแปะแมปไว้เป็นแหลมๆแบบนี้สวยว่ะเป็นการจอดจักรยานที่เท่ที่สุดแล้วนะในประวัติศาสตร์การจอดจักรยานโลกคือมึงจอดเหมือนเอามาทิ้งอ่ะเนี่ยให้กูล็อกกับมึงล็อกยังไงก็ได้ล็อกให้มันอยู่นะชายหาดจะได้มันขึ้นได้แค่นั้นเหรอมันขึ้นได้แค่นั้นเหรอ To do the things you gotta do Always moving forward Always on the go I hope you take a moment to take it slow Let me be the one to ease your pain Let me be the one to ease your pain Baby, take a break It'll be okay Let me be the one to ease your pain Know sometimes that it doesn't make sense
แต่คนมาถามนะครับเมื่อกี้ว่า ทำอะไรกับกล้องก็คือเราเอาโทรศัพท์ตั้งไว้หลังขวดเนี้ยแล้วก็แบบก้มๆเงยๆถ่ายรูปวิวเมื่อกี้ใช่ป่ะแล้วก็คือคนเข้ามาถามเยอะมากว่าไม่ใช่เยอะที่2 คนคนเข้ามาถามว่าแบบเฮ้ยทำอะไรเขาคิดว่าเป็นนักวิทยาศาสตร์มาแบบถ่ายรูปพวกน้ำอะไรเงี้ย เราก็ดูแต่งตัวเป็นนักวิทยาศาสตร์นะ นักวิทยาศาสตร์ไหมเจอมะพร้าวไหม ไปเจอลูกขั้นเขาเนี่ย นู่นลูกตั้งใหญ่ ปีนนะ ปีนสวยจังไปต่อหาไอติมกิน โอเค ว้ามาตกลงปรงใจอยู่ที่ฮิปโปนะฮะไอศครีมแท่งนะฮะก็คือจะเป็นไอศครีมแบบนี้กิ้งนะติ้งชิมแข็งชิบหายแพงเหรอ แข็งแข็งมาก หลังจากนี้ก็น่าจะแบตหมดนะ ฉะนั้นบายบายแล้วกันเปาบายบาย บาย แล้วคนดูบอกกดไลค์ subscribe subscribe แล้วก็ เลี้ยวทางนี้ปะ กดโอนตังมาให้ด้วยนะครับ โอนเผื่อด้วย โอนมาจะได้กินไอติมนะ แล้วก็จะได้พาไปเที่ยวอีกหลายๆที่โอเค ยังไงก็เดี๋ยวไว้คลิปหน้าไปดูหาดอื่นโอเคมันมีอีกหาดหนึ่งชื่อว่า Siesta Key เดี๋ยวพาไปดูไปละบ๊ายบาย Sometimes that it doesn't make sense.